เรียนอังกฤษจากนิทานแสนเพลินสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับวิดีโอชุดเรียนอังกฤษจากนิทานแสนเพลินกันนะคะในเทปชุดนี้เด็กๆก็จะได้เรียนคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษอย่างเพลิดเพลินกับนิทานสนุกๆหลายเรื่องทีเดียวในเรื่องแรกนี้ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าลูกสุนัขจอมซนกับเงาของมันค่ะThe Puppy's Reflection ลูกสุนัขกับเงาในเช้าที่อากาศสดใสสัตว์ต่างๆก็เริ่มออกหาอาหารเจ้านกตัวน้อยนี่ก็เช่นกันมันบินมาเรื่อยๆจนมาพบกับสุนัขตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่และบนท้องของสุนัขตัวนั้นก็มีอะไรสีขาวๆอยู่ด้วยเจ้านกขี้สงสัยจึงบินเข้าไปดูใกล้ๆ Puppy ลูกสุนัข There was a white puppy มีลูกสุนัขสีขาวอยู่ตัวหนึ่งนั่นเอง Hungry หิว He woke up because he was hungry มันตื่นขึ้นเพราะว่ามันเริ่มรู้สึกหิวนั่นเองเจ้าลูกสุนัขจอมซนคิดที่จะหาของกินมันจึงกระโจนลงไปในถังขยะและเริ่มคุ้ยหาอาหารทันทีในขณะที่กำลังคุ้ยหาอาหารอยู่นั้นเจ้าสุนัขตัวน้อยก็พลัดตกลงไปในถังขยะใบโตซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่คนเก็บขยะมานำขยะไปเทเจ้าสุนัขจอมซนจึงถูกโยนเข้าไปในรถขนขยะด้วยรถขนขยะวิ่งไปเรื่อยๆจนมาถึงตลาดแห่งหนึ่งเจ้าสุนัขตัวน้อยจึงกระโดดลงจากรถทันทีLook around มองไปรอบๆ The puppy looked around the market ลูกสุนัขมองไปรอบๆตลาด Find หาหรือพบ He did not find any foodมันไม่พบอาหารอะไรเลย Tired เหนื่อย The puppy was tired มันเริ่มรู้สึกเหนื่อย Drop ทำตก And then a woman dropped a stick และทันใดนั้นเองหญิงสาวคนหนึ่งก็ได้ทำเนื้อชิ้นหนึ่งตกลงGood luck. โชคดี What good luck, the puppy thought. เจ้าลูกสุนัขคิดว่าแหมฉันโชคดีอะไรอย่างนี้นะ Breakfast. อาหารเช้า Now we will have a great breakfast. ตอนนี้เราจะมีอาหารมื้อเช้าที่สุดวิเศษเลยล่ะStart. เริ่ม So, the puppy started home. เจ้าลูกสุนัขเริ่มเดินทางกลับบ้าน Fastest way. ทางที่เร็วที่สุด The fastest way home was over the stone bridge. และทางที่จะไปถึงบ้านได้เร็วที่สุดก็คือข้ามสะพานหินไปในระหว่างทางที่จะข้ามสะพานนั่นเองเจ้าลูกสุนัขเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งเข้า Bridge สะพาน Under the bridge the puppy saw another dog ใต้สะพานแห่งนั้นเจ้าลูกสุนัขเห็นสุนัขตัวอื่นอีกตัวหนึ่ง Big piece ชิ้นใหญ่ This doghad a very big piece of meat. สุนัขตัวนี้มีเนื้อชิ้นใหญ่โตมาก The puppy said to himself, เจ้าลูกสุนัขพูดกับตัวมันเองว่า I want that piece of meat too. ฉันต้องการเนื้อชิ้นนั้นด้วย Jump off.
ระโดดลงไป So the puppy jumped off the bridge ดังนั้นเจ้าลูกสุนัขตัวน้อยจึงกระโดดลงจากสะพาน Steal แย่งหรือขโมยHe wanted to steal the dog's meat. มันต้องการที่จะแย่งเนื้อของสุนัขตัวนั้น But there was no other dog. แต่ว่าไม่มีสุนัขอื่นอยู่เลย Reflection. เงา Just a reflection. มันเป็นเพียงแค่เงาเท่านั้น Lost.หายหรือทำหาย And the puppy lost his meat in the water และเจ้าลูกสุนัขก็ได้ทำเนื้อของมันหายไปในน้ำด้วย The puppy was very sad เจ้าลูกสุนัขเสียใจมากเมื่อไปถึงบ้านเจ้าลูกสุนัขก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ของมันฟังและในเช้าวันนั้นมันได้กินเพียงกระดูกชิ้นเล็กๆเป็นอาหารเท่านั้นแทนที่จะเป็นเนื้อชิ้นโตที่มันหามาได้เจ้าลูกสุนัขจอมซนร้องไห้เสียใจที่มันไม่รู้จักพอใจกับสิ่งที่มันมีอยู่